This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. Oh, เงียบเหงานะคะไปไหนก็มีเพียงแค่เรา3 คน ไม่มีผู้คนให้เดินสวนทางอากาศเริ่มเปิดแล้วตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ10 โมงกว่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็วันที่6แล้วนะในนอร์เวย์โลโฟเทนนะคะลมนะคะค่อนข้างแรงแต่ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปตรงเกาะอันนี้มันจะมีหาดทรายอยู่ตรงนั้นนะเราจะเดินทะลุไปตรงนี้นะคะ
บ่ายอากาศไม่ดีนะคะ พวกเราก็เลยออกไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็เลยมาทำความสะอาดบ้านพักแทนนะคลิปนี้ปูต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า